างสาววณิษาทองทิพย์ดิฉันนางสาวมณิสาทองศิลป์ดิฉันนางสาวพรชิตานุสกุลผมนายสุภกิจรัตนะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2มานำเสนอโครงงานเกี่ยวกับของไหลเรื่องน้ำทะเลในขวด วัสดุอุปกรณ์ 1. ขวดขนาด 1.5 ลิตร 2. น้ำมัน 1 ขวดขนาด 1 ลิตร 3. น้ำ 0.5 ลิตร 4. สีผสมอาหาร วิธีการทำ 1. ใส่น้ำลงไปในขวดประมาณเศษ1/3ของขวด The night, as sweet as a song, as right as a wrong, as long as a road, as ugly as a toad, as pretty as a picture hanging from a fixture, strong like a family, strong as I wanna be, bright as day, as light as a plane, as hard as nails, as 2. เติมสีผสมอาหารสีฟ้าลงไปในขวด เพื่อให้เห็นเป็นสีน้ำทะเล 3. เทน้ำมันลงไปจนถึงปากขวด Is everything, everything at once, everything at once. Oh, everything at once. As warm as the sun, as silly as fun, as cool as a tree, as scary as the sea, as hot as fire, cold as ice, sweet as sugar and everything nice, as old as time, as straight as a line, as royal as a queen, as buzzed as a bee, as stealth as a tiger, smooth as a glider, pure as a melody, pure as I wanna be. Oh, I wanna be. Oh, oh. จะเห็นว่าน้ำซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันพืชจะอยู่ด้านล่าง และน้ำมันพืชซึ่งมีความหนาแน่นน้อยกว่า จะลอยตัวขึ้นด้านบน I wanna be. เอียงขวดไปมา เพื่อจะทำให้น้ำเกิดเป็นคลื่น เมื่อเราเอียงขวดก็จะเห็นเป็นคลื่นเนื่องจากความหนาแน่นของน้ำและน้ำมันพืชต่างกัน ซึ่งความหนาแน่นจะหาได้จากโรเท่ากับ m ส่วน v m คือมวลของสารมีหน่วยเป็นกรัม v คือปริมาตรของสารมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรโรคือความหนาแน่นมีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรน้ำมีความหนาแน่นจำเพาะเท่ากับ1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรและน้ำมันพืชมีความหนาแน่นจำเพาะเท่ากับ 0.9 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรจึงทำให้น้ำและน้ำมันแยกเป็นชั้นและที่เราเห็นน้ำในขวดเป็นคลื่นได้นั้นเป็นเพราะความหนืดของน้ำมันมากกว่าน้ำมันจึงไหลช้ากว่าน้ำความหนืดที่มากกว่าจะต้านการเคลื่อนที่ของน้ำจึงทำให้เห็นน้ำเป็นน้ำเคลื่อนที่เป็นคลื่นนั่นเองสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเรื่องของไหลไว้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ Is every